ครับสวัสดีครับมีตัวหนึ่งนะครับที่เวลาไปแคมปิ้งแล้วผมจะติดรถไปด้วยทุกครั้งนะครับว่าจะหาโอกาสมารีวิวสักครั้งหนึ่งแต่วันนี้ได้โอกาสมาแล้วครับนี่ครับมันคืออะไรบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับเพราะบางคนก็คงมีติดรถไปแล้วนี่นะครับผมมันก็คือม่านกันยุงนะครับม่านกันยุงเอาไว้ใส่ในหน้าต่างของรถยนต์นะครับผมนี่นะครับซึ่งตัวเนี้ยถ้าเห็นแค่นี้อาจจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวจากสถานที่จริงนะครับที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับแล้วก็มีอะไรจะโชว์อีกอย่างนึงครับผมเห็นไหมครับ ได้ของใหม่มาแล้วเอามาโชว์หน่อยนึงโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวจากสถานที่จริงครับม่านกันยุงนะครับก็เมื่อคืนนี้ก็ได้ใช้นะครับไม่มีเสียงยุงบินวื้อวื้อไม่ได้ยินสักตัวตลอดคืนเลยมีไว้นี่โอเคนะครับมีติดรถไว้ไม่เสียหลายครับนี่นะครับก็มีแมงบินมาเกาะมีอะไรอยู่ครับผมแต่ว่ามันก็ไม่เข้าไปไม่ได้นะครับใช้งานได้ดีครับผมซื้อมา4 อันเลยนะครับผมก็คือใส่ครบทุกบานเลยนะครับเนี่ยครับผมมันจะเป็นแบบสีดำนะครับเป็นตะข่ายก็ผมก็แง้มไว้แค่นี่ฮะแง้มไว้แค่ระดับหนึ่งก็คือถ้าอยู่ที่มันโอเคเราก็เอาลงหน้าต่างลงเยอะหน่อยได้ครับผมแต่ถ้าเป็นสถานที่ที่มันเราไม่โอเคเราก็เอาอาจจะเลื่อนขึ้นสูงหน่อยครับผมพอให้ลมเข้าได้ก็มีข้อเสียมันก็คือไม่ได้เกี่ยวกับตัวมุ้งนะครับมันเป็นเรื่องของการระบายอากาศในรถมากกว่าคือถ้าเราเอาขึ้นสูงมันก็จะร้อนนะเนาะในฤดูที่ไม่ใช่หน้าหนาวนะครับก็ต้องมีพัดลมช่วยข้างในนะครับถึงจะโอเคพัดลมนี้ถ้ามีสัก2 ตัวนี่จะโอเคเลยนะครับคือตัวหนึ่งเนี่ยเป่าใส่ตัวเราให้เพิ่มความเย็นเนาะแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยหันออกนะครับผมในอีกฝากหนึ่งก็คือเหมือนดูดอากาศร้อนออกไปข้างนอกครับดูดทิ้งออกไปอย่างนั้นลมมันจะโฟมันจะวิ่งวนแล้วอุณหภูมิในรถมันจะลดต่ำลงมากกว่านะครับมากกว่าใช้ตัวเดียวถ้าเป่าตัวเดียวมันก็คือลมก็เวียนลมร้อนก็เวียนไปเวียนมาอยู่ในรถนะครับโอเคครับอันนี้รีวิวให้ดูนะครับแม่ไม่อยากเปิดรถเลยมันรก แต่เปิดให้ดูบานหนึ่งแล้วกันนะเปิดแล้วไม่ใช่อะไรกลัวของมันหล่นลงมานี่นะครับเวลาใส่ก็ครอบไปนะครับผมแต่ต้องข้อควรระวังของมันก็คือเนี่ยฮะสังเกตตรงนี้นะฮะพยายามอย่าให้มันเข้าไปอยู่ตรงส่วนของระบบล็อกประตูนะครับเพราะมันจะงับไม่ได้เนี่ยอันนี้เวลาปิดก็ต้องคอยดึงขึ้นนะครับผมเนี่ยคอยดึงขึ้นแต่ก็ไม่ได้เป็นทุกบานนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือบานอื่นก็ไม่เห็นมันเป็นนะเนี่ยตอนจะปิดก็ยกขึ้นหน่อยตอนใส่ไม่ยากครับผมครอบลงมาเลยครอบลงมาทั้งบานเลยนะครับสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเวลาครอบลงมาแล้วเนี่ยให้พยายามให้ตัวเนี่ยนะครับเนี่ยตัวที่เป็นยางอันเนี้ยมันแนบให้มากที่สุดอย่าให้มันพลิกอยู่นะครับให้มันแนบลงมาให้มากที่สุดนี่นะครับเดี๋ยวตอนงับลงไปเสร็จตรงนี้มันก็จะโดนประตูหนีบไปมันก็จะสนิทไปเองนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเวลาประตูมันหนีไปตรงที่มันพยวดพยายามนี่มันก็จะแนบสนิทแล้วยุงก็จะเข้าไม่ได้แมลงก็เข้าไม่ได้นะครับแต่อย่างเมื่อกี้ที่มันไปโดนตรงล็อกประตูเนี่ยมันจะล็อกมันจะปิดยากเห็นไหมฮะมันต้องเอาขึ้นมาจากตัวล็อกนี้ก่อนเนี่ยเอาขึ้นมาก่อนนะฮะแล้วค่อยปิดนี่
ถึงจะงับสนิทดีกว่านะครับพองับแล้วตรงนี้มันก็จะแนบไปหมดนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้ตรงตะข่ายนี่มันก็จะทำให้ยุงเข้าไปยากขึ้นนะครับแต่ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์เขาไหมก็พอมีนะเพราะมันก็ไม่ได้ผนึกติดตายนะครับยังไงมันก็คงอาจจะมีรอดเข้าไปบ้างนะครับผมก็เรื่องธรรมดาแต่ก็ลดไปได้เยอะครับผมแต่เมื่อคืนนอนนี่ก็โอเคเลยนะมันไม่มีเข้าไปสักตัวเลยไม่ได้ยินเสียงยุงตอมหูสักตัวเลยฮะโอเคนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับมากางเต็นท์นะครับแต่พอดีเห็นอุปกรณ์ก็เลยแนะนำสั้นๆนะครับเผื่อท่านไหนกำลังตัดสินใจอยากจะมีติดรถไว้นะครับติดในเวลามากางเต็นท์ก็ได้นะครับจริงๆก็คือเวลาบางทีไปแวะไปเที่ยวไหนแล้วก็แวะนอนปั๊มนะครับก็สามารถเอามาใช้ฉุกเฉินได้ครับผมเพราะว่าถ้าใครเคยนอนในรถนะครับแล้วแง้มกระจกเนี่ยจะรู้เลยดึกๆมานี่ยุงเข้ามานี่โคตรทรมานเลยตอมกัดอยู่นั่นนะฮะหาตัวก็ไม่เจอปิดก็ไม่ได้เพราะมันร้อนเนาะโอเคครับอันนี้รีวิวจากสถานกลางที่จริงนะครับที่ภูผาม่านนะครับ